กลับมาจากวัดแล้วนะครับเราก็จะไปตลาดอูบุดซึ่งตลาดนี้เราไปมาแล้วตอนเช้าก็เป็นตลาดสดมีขายดอกไม้แต่ตอนกลางวันหลังจาก8 โมงไปแล้วนะครับแม่ค้าที่ขายของที่ระลึกให้กับเหล่านักท่องเที่ยวก็จะมาจัดร้านเปิดร้านกันเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็ถึงตลาดแล้วเราไปดูซิว่าตลาดขายของที่ระลึกของอูบุดนั้นมีอะไรให้นักท่องเที่ยวได้จับจ่ายใช้สอยบ้างตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ตลาดอูบุดแล้วตรงนี้ก็มีพ่อค้านั่งยิ้มหวานอยู่ขายงานไม้แกะสลักมีหลายๆอย่างเลยครับก็ตีกลองให้เราฟังซะด้วยครับตรงนี้ก็จะมีเป็นตัวบารองเล็กๆ How much is this บารอง Barong is 800,000. 800,000 ประมาณราคาก็ตกพันเศษนิดๆนะครับ1,000 บาทนิดๆก็น่ารักมากทีเดียวเป็นงานฝีมือตอนเช้านี้ก็เป็นตลาดซึ่งเขาขายดอกไม้เราได้มาชมตลาดขายดอกไม้กันไปแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นตลาดขายของที่ระลึกมีทั้งทีเชิ้ตมีผ้าสโรงมีงานไม้แกะสลักนะครับสวยๆแล้วก็มีงานหล่อสำริดงานหล่อทองเหลืองทางด้านซ้ายนี้ก็เป็นพวกเครื่องเทศต่างๆมีพริกไทยมีขมิ้นมีเล็กๆนี่นะครับตรงนี้ก็เป็นฝักวานิลานี่ก็เป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะครับปลูกได้ในบาหลีนี่เองร้านนี้ก็ขายกางเกงสโรงนะครับเป็นสโรงเดี๋ยวเราลองขึ้นบันไดนี้ไปดูที่ชั้น 2ดูซิว่าเขามีอะไรขายบ้างสินค้าก็จะมีคล้ายๆกันนะครับเป็นพวกเสื้อผ้าซะเยอะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกงานฝีมืองานประดิษฐ์ต่างๆงานไม้แกะสลักงานพวกเครื่องประดับโลหะเล็กๆน้อยๆนะครับคล้ายๆกับที่เราเดินที่จตุจักรหลายร้านก็จะมีของที่มาจากผลิตแหล่งเดียวกันนะครับร้านโคอุนี่นะครับก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่แนะนำแยมผลไม้เมืองร้อนที่นี่ก็อร่อยมากมีเกลือนะครับแล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้กระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสปาเดินผ่านมาแค่นี้ก็หอมแล้วนะครับร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่อูบุดถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับนี่ก็คือตัวชะมดแล้วเขาก็เอาให้กินเม็ดกาแฟเมื่อชะมดถ่ายออกมาก็เอาไปล้างแล้วก็มาทำเป็นกาแฟขายอยู่ในร้านนี้นะครับเป็นกาแฟชะมดทำนองนั้น His name is Catur. ชาตรูชะมดตัวนี้มีชื่อว่าชาตูนะครับแล้วก็ How many luvak you have? Two. Two. Yes. Eat coffee every day. Not every day. We give rice also and chicken and food. Oh, I see. Chicken, rice, fruit, Yes. and then also The coffee. Coffee cherry first. coffee cherry. Yeah, like that. I see. Let's after that. So Seafood and we take and we washing and drying and we roasting them I see. and we grind inside. Okay. So every coffee here made from Yeah, every coffee we roasting him. how many luvak you have? We have two, but Only in two? the plantation we have also in Kintamani Mountain Batu. How many luvak in the plantation? Not sure. 100. Not sure, but
I'm never go there. Uh-huh. She already go there. Can you ask him how many? Song, kuda ada luwak di coffee plantation. Wah, it's many. Many, How many? Kira-kira 100? 100 more. 100 more, I see. Yeah, 100. So they also eat Yeah. coffee every day. Yeah, every day. Chicken, rice, fruit, And and on the coffee. kids, chicken and rice and fruit also. Chicken, on the rice, kids, and yeah. fruit also. Okay. Matur semua. Thank you. Mawali. Thank you. What did you buy? I bought the wild luwak coffee. Luwak. How is it taste? How does it taste? It's the best coffee in the world, right? Best coffee in the world. And the most expensive. Yes. I have to try that. You have to try, yeah. And then you buy the package as well Yeah. to take home. Yeah. Where are you from? I live in the Philippines. Oh, but you live in the Philippines? From England. From England. I see. I'm from Thailand. Oh, nice. That's Yeah, good. you have to try it. Alright สงสัยว่าอย่างนั้นก็ต้องลองไวน์ลูหมักก็คือลูหมักชะมดป่านะครับซึ่งเขาบอกว่ามันจะสมูทแล้วก็มีรสชาติซึ่งหอมผลไม้เป็นกาแฟที่เขาบอกว่าแพงที่สุดในโลกแล้ว เราก็ได้กาแฟจากลูบักป่ามาแล้วนะครับ ใส่นมแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงเดี๋ยวลองชิมดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงหอมชื่นใจนะครับ แล้วก็เป็นกาแฟที่ดีมากจริงๆ เมื่อกี้ที่ชาวอังกฤษสักครู่ที่คุยไป เขาก็ซื้อกลับไปอีกแพ็คหนึ่งบอกว่าเป็นกาแฟที่ดีแล้วก็แพงที่สุดในโลกแล้วก็คือกาแฟจากขี้หินชะมดนี่เอง นั่งพักดื่มกาแฟขี้ชะมดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปจองตั๋วดูการแสดงรอบดึกของคืนนี้ที่พระราชวังของอูบุตดีกว่าครับ อยู่ตรงข้ามตลาดตรงนี้เองนิดเดียวตอนนี้นะครับก็มาซื้อตั๋วที่พระราชวังมาดูการแสดงวันนี้ What is the show today? Legong and Barong. เลกองแล้วก็เป็นบารองนะครับ ก็ซื้อตั๋วแล้วราคา 100,000 รูปี Terima kasih. Ya, kembali sama-sama. ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงก่อนการแสดงก็จะเห็นว่ามีครูบาอาจารย์นำเครื่องสักการะมาบูชาตรงหน้าเวที ก็คงละไม้คล้ายกับคนไทยที่ก่อนมีการแสดงก็ต้องมีการไหว้ครู อันนี้ก็มีการนำดอกไม้ทูบเทียน มีเป็นบันเต็นนะครับ แล้วก็จะมีขนมนมเนยต่างๆด้วยครับวันนี้ในช่วงเย็นอากาศก็เย็นสบายมากเลยมีลมพัดอ่อนๆก็มีฝนโปรยนิดๆแต่เรียกว่าก็ไม่เป็นอุปสรรคในการที่เรามาชมการแสดงที่พระราชวังอุบุตในวันนี้อากาศเย็นสบายทีเดียว ระบำเลกองเป็นหนึ่งในการแสดงของราชสำนักที่สวยงามและมีเสน่ห์ที่สุดของบาหลี เลกองมีลักษณะการร่ายรำที่งดงาม มีจังหวะการสอดประสานการเคลื่อนไหวของดวงตา ศีรษะ ไหล่ลำตัว แขน รวมทั้งนิ้วมือที่ดูลงตัวสวยงามมีเอกลักษณ์ ระบำเลกองใช้เด็กผู้หญิง 3 คนในการแสดง โดยเด็กหญิงทั้ง 3 คนนั้นจะต้องมีหน้าตางดงามและผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี เราก็จะเห็นว่าการแสดงการร่ายรำและระบำของบาหลีเนี่ยก็จะมีการนำดอกไม้มาใช้เป็นองค์ประกอบมากมายหลายอย่างด้วยกัน ทั้งดอกลีลาวดี ดอกชบา และ
ดอกไม้อื่นๆที่มีกลิ่นหอม การแสดงบารองเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างธรรมะและอธรรม โดยตัวแทนฝ่ายธรรมะคือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในเทพนิยายของบาหลีที่มีลักษณะคล้ายสิงโตเรียกว่าบารอง ส่วนฝ่ายอธรรมนั้นคือรังดาเป็นแม่มดที่มีอิทธิฤทธิ์ชั่วร้ายก่อกำเนิดเพศภัยแก่ชาวบาหลี ตามท้องเรื่องทั้งสองฝ่ายจะต่อสู้กันจนฝ่ายธรรมะได้รับชัยชนะไปในที่สุด การแสดงที่พระราชวังอุบุก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ เราก็เห็นได้ว่าดอกไม้นั้นเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งที่เรียกว่าจะขาดไปเสียก็ไม่ได้สำหรับการแสดงการร่ายรำหรือระบำใดๆของบาหลีนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับคำถามร่วมสนุกชิงรางวัลของที่ระลึกจากบาหลีในตอนนี้มีอยู่ว่ารายการเส้นทางสายดอกไม้สกุลอินทกุล Floral Journey ได้พาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวไปเรียนรู้วัฒนธรรมดอกไม้มาแล้วทั้งหมดกี่ประเทศและมีประเทศอะไรบ้างครับ รายการเส้นทางสายดอกไม้สกุลอินทกุล Floral Journey ในตอนหน้านั้นจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนน่าสนใจขนาดไหนห้ามพลาดเลยค่ะ วันมะรืนนี้ก็จะเป็นวันแต่งงานแล้วตอนนี้สาวๆพี่ๆป้าๆนะมาคุณย่าคุณยายมาช่วยงานนะครับมาช่วยงานก็ทำเครื่องบูชามากมายหลายชนิดทีเดียวน่าสนุกน่าตื่นเต้นมาก This is the hat Yeah, for whom for you. not for me และอย่าลืมกันนะคะ เรามีของรางวัลสำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ร่วมสนุกตอบคำถามลุ้นรับของรางวัลจากเกาะบาหลี รีบส่งคำตอบกันเข้ามาเยอะๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับรายการสกุลอินทกุล Floral Journey ด้วยนะคะ